งานเข้าแล้ว Wi-Fi ไม่ถึงฮัลโหลบีว่าไง บีตัดสายเขาทำไมอ่ะ เขาไม่ได้ตัดสายบีนะเนี่ยพอดีเขาล้างรถอยู่ข้างนอกแล้ว Wi-Fi ไม่ถึงหน้าบ้านนะบี เช็ดรถแล้วไม่ใส่กางเกงอ่ะ คือเขารีบมาหาบีอะมันกางเกงมันก็เลยขา หยุ ด ดผ้าสีแดงตรงบันไดคือของใครอะบีมันขึ้นไปข้างบนแล้วขึ้นไปดูข้างบนเดี๋ยวนี้เลยนะ โอเค ต้องมีผู้หญิงอยู่ใต้เตียงแน่ๆเลยอะผมบีไม่ยาวขนาดนั้นน่ะดูที่ระเบียงเดี๋ยวนี้เลย โอ้ตัวเองเนี่ยมันลัคกี้ไงเฮ้ยสัญญาณหมดตายแน่ๆ ถ้าสัญญาณไม่ทั่วถึงแบบนี้ว่าลื่นติดนี่สิ ซีอินเทอร์เน็ตกูรูเน็ตบ้านช่วยแก้ปัญหาอินเทอร์เน็ตให้กับบ้านคุณ ไม่ว่าจะส่วนไหนของบ้านก็เร็วแรงไหลลื่นได้ทุกตารางนิ้ว ติดเลยวันนี้สอบถามรายละเอียดโทร1322